สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้แบบได้เดินทางแล้วค่ะเห็นสภาพสนามบินนี้น่าจะคุ้นๆนะคะนี่คือสนามบินกรุงทากานะคะเมืองหลวงของประเทศบังกลาเทศนะคะวันนี้เราก็จะไปประเทศใกล้ๆบังกลาเทศค่ะบินไปไม่นานมากนะคะแต่ว่าวันนี้แบบตื่นเช้ามาคิดว่าอากาศจะดีนะคะปรากฏว่านี่ค่ะบอกว่าฝนตกนี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมเนี่ยค่ะมีฝนลงนะคะเมื่อเช้าฝนลงฟ้าร้องเยอะทีเดียวนะคะสายการบิน Fly Dubai เราไม่ได้ไปสายการบินนี้นะคะเราจะไปสายการบินอีกสายการบินหนึ่งก็คือสายการบินรุกแอร์ผู้หญิงหลายคนก็คงรู้นะคะเราจะไปไหนอีกนะคะเราจะไปภูฏานกันอีกท่านผู้ชมปกติตอนนี้อากาศจะต้องดีนะคะแต่ว่าพอดีมีคุณลุงแกมาดูแต่ว่าวันนี้เนี่ยฝนตกนะแล้วประเทศมันติดกันท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะไม่รอดเหมือนกันภูฏานก็น่าจะฝนตกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไปถึงภูฏานแล้วเป็นยังไงนะปกติใช้เวลาบินสั้นๆประมาณ 45-50 นาทีนะท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นเครื่องบินแบบนี้เป็นเครื่องบินเจ็ตนะแต่พอดีวันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเครื่องบินเป็นเครื่องบินแบบใบพัดนะคะเพราะงั้นเนี่ยแทนที่จะเป็น45 นาทีก็จะเป็นประมาณชั่วโมง20 นาทีนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะไม่เป็นไรค่ะยังไงก็ไปถึงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีบนเครื่องค่ะนี่ค่ะสภาพเครื่องบินนะคะสายบินรุกแอร์ที่บอกว่าวันนี้เป็นเครื่องบินเล็กนะเป็นเครื่องบินใบพัดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคือเครื่องบินใบพัดก็ดีอะเล็กดีไม่ต้องใส่ผู้โดยสารเยอะแต่ว่ามีทางลุกขึ้นและทางลงทางเดียวนะคะต้องลงหลังที่นั่งเครื่องบินใบพัดเนี่ยข้อดีคือว่าถ้าจะลงก่อนต้องนั่งหลังนะคะไม่ควรจะนั่งด้านหน้านะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเลยค่ะนี่นะคะสภาพสนามบินที่มูทากาวันนี้นะฝนตกก็อากาศดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังไม่เคลียร์นะคะยังมีฝุ่นมีอะไรอยู่นะคะผู้ชมค่ะอีกประมาณ20 นาทีนะคะเครื่องก็จะลงแล้วนะคะจริงๆจังหวะนี้เนี่ยถ้าบินมาจากบังกลาเทศนะคะนั่งทางฝั่งซ้ายมือเราจะต้องเห็นหิมาลัยนะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เห็นครับวันนี้เพราะว่าอากาศค่อนข้างขมุกขมัวนะคะอาจจะเห็นบ้างไกลๆนะท่านผู้ชมพอเห็นไหมเห็นยอดอยู่หลังเมฆตรงนู้นนะคะแต่ว่าในวันที่อากาศดีเนี่ยจะเห็นชัดมากนะคะชัดมากๆเลยแต่วันนี้อากาศไม่ดีนะท่านผู้ชมอาจจะฝนตกแล้วก็มีเมฆกับหมอกเยอะนะคะวันนี้ฟ้าใสนี่เห็นแบบทะลุปุโปร่งเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเคยเห็นในเอพิโซดก่อนๆมาแล้วอันนี้ให้ดูวิวเฉยๆนะว่ามันประมาณนี้นะคะนี่ค่ะปกติตรงนี้ด้านล่างเนี่ยจะเห็นแบบภูเขาอะไรแล้วนะคะแล้วตรงนู้นก็จะเห็นยอดหิมาลัยยอดต่างๆเป็นยอดหิมะนะท่านผู้ชมแต่วันนี้แทบไม่เห็นอะไรเลยนะคะจะดูไปเป็นเพลินค่ะท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมครับว่าเรากำลังจะลงสนามบินภูฏานซึ่งเป็นสนามบินหนึ่งในสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลกนะคะเนี่ยค่ะดูวิธีการบินของกัปตันนะคะนี่ค่ะมันก็จะเลาะตามช่องเขาไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะขนาดว่าลงต่ำมากแล้วนะคะใกล้ๆจะแลนดิ้งแล้วนะคะแต่ว่าเนื่องจากมันมีภูเขาสลับซับซ้อนเป็นฟันปลานะมันเครื่องบินจะไม่ได้ลงแลนดิ้งตรงๆนะจะต้องโยกซ้ายโยกขวาไม่ใช่นะคะก็คือไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวานะคะเพื่อหลบเลี่ยงภูเขาและตั้งลำให้ตรงกับรันเวย์นะท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะว่ามันหวาดเสียวขนาดไหนนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราไม่กลัวเพราะว่าเรามากับสายการบินที่เป็นเจ้าของประเทศนะคะเป็นสายการบินประจำชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยกัปตันทุกคนเนี่ยฝีมือค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะเนี่ยค่ะณเวลานี้แล้วนะคะยังเลี้ยวอยู่เลยนะคะเลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะใกล้แล้วค่ะท่านผู้ชมเห็นตึกหลังคาแดงๆบนเขาตรงนั้นไหมคะใต้ใบพัดไหมคะอันนั้นน่าจะคือ Royal Academy นะคะเป็นสถาบันการศึกษาอันใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็น
สถานที่จัดประชุมระหว่างประเทศด้วยนะคะ อยู่ที่เมืองพาโรนะเมืองสนามบินนะอันนี้เรากำลังจะลงที่สนามบินแล้วค่ะค่ะลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะก็จะเริ่มเห็นวิวนะคะ มีการทำนาขั้นบันไดเยอะมากนะคะ แต่ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงฤดูแล้งนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีน้ำนะไม่รู้เขาพันน้ำขึ้นไปยังไงนะแต่เห็นหลายที่ก็มีขุดบ่อน้ำนะคะมาอันนี้ลงแม่น้ำแล้วค่ะแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองพาโรซึ่งเป็นเมืองสนามบินนะท่านผู้ชมมาดูกันค่ะนี่ค่ะเริ่มเห็นบ้านนะคะเริ่มเห็นนาแม่น้ำก็ไม่เยอะมากนะคะอาจจะเพราะเป็นฤดูแล้งนะคะเนี่ยค่ะนี่จะแลนด์อยู่แล้วนะคะ บินเฉียดภูเขานิดเดียวเองค่ะต้องใช้คำว่าเฉียดเลยนะคะใกล้มากจริงๆนะคะเนื่องจากเป็นเมืองที่โอบล้อมไปด้วยภูเขานะท่านผู้ชมค่ะโอ้มีจังหวะโยกเล็กน้อยนะเนื่องจากเป็นเครื่องใบพัดนะท่านผู้ชมหวาดเสียวเล็กน้อยแต่ก็ไหวค่ะไม่กลัวเราถือว่ากัปตันเก่งนะคะตรงนี้เริ่มเห็นนาชัดเจนนะคะมีการปลูกข้าวทำเกษตรกรรมกันนะคะตรงนี้ลงแล้วค่ะต่ำลงเรื่อยๆแล้วค่ะเห็นถนนแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะโอเคเข้าเขตสนามบินแล้วโอ้มีสายการบินของภูฏานแอร์ไลน์กำลังจะออกแล้วก็ทัชดาวเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมถึงยังปลอดภัยนะคะโอเคค่ะไปกันต่อค่ะเดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติพาโรแล้วนะคะที่ประเทศภูฏานนะท่านผู้ชมจริงๆก็มาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้ถ่ายวิดีโอนะท่านผู้ชมอันนี้ให้ดูสนามบินเขานะฝั่งนู้นสุดๆตรงนู้นเลยนะคะเป็นอาคารสำหรับรับรองแขกพิเศษนะและโอกาสดีก็คือนั้นค่ะเรามีแขกพิเศษอีเวนต์แขกพิเศษก็ต้องเดินนะท่านผู้ชมไปที่อาคารรับรองพิเศษนะส่วนแขกธรรมดาอย่างเรานะครับผู้โดยสารก็คือนี้ค่ะเทอร์มินอลหลักก็คืออันนี้นะเราก็จะเดินเข้าไปที่อาคารผู้โดยสารหลักนะคะตอนนี้เครื่องบินที่มีจอดอยู่บนสนามบินตรงนี้นะคะก็จะมี3ลำนะเป็นของรูปแอร์ทั้งหมดเลยนะคะคือเป็นเครื่องเจ็ตแล้วก็มีเครื่อง ATR ที่เป็นใบพัดแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะสนามบินเขาโชคดีมากออกมาจากบางประเทศฝนตกนะแต่ว่าตอนนี้อากาศดีมากนะท่านผู้ชมอากาศดีมีแดดนะแต่ว่าฟ้าก็ไม่ใส่มากมีเมฆนะแต่ถือว่ามีแดดนะคะไม่หนาวเลยนะคะเนื่องจากตอนนี้เป็นฤดูร้อนนะท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคนก็ไม่เยอะมากนะคะเป็นสนามบินที่ไม่พลุกพล่านเลยนะคะค่อนข้างเงียบนะคะเงียบสงบทีเดียวแหละนะคะผู้โดยสารก็มีตรงนั้นกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็มีตรงนี้กลุ่มหนึ่งที่ก็ลงจากเครื่องบินไปบ้างแล้วก็ทยอยถ่ายรูปอยู่นะท่านผู้ชมเห็นความอันตรายของสนามบินตอนที่เครื่องลงไหมคะเนี่ยค่ะหันไปรอบทางนะ360องศานะไม่มีตรงไหนเป็นพื้นที่โล่งเลยนะคะเป็นพื้นที่ที่เป็นล้อมรอบด้วยภูเขาทั้งหมดนะคะและสิ่งที่น่ารักก็คือเนี่ยค่ะการออกแบบปลูกสร้างสถาปัตยกรรมเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะแบบภูฏานโดยเฉพาะเลยก็จะเป็นแบบไม้แล้วก็มีสีนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆสัญลักษณ์มงคลมีมังกรมีวัชระมีอะไรหลายอย่างนะที่เป็นสัญลักษณ์ของภูฏานนะท่านผู้ชมนี่นะคะนี่ค่ะเครื่องบินเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปที่เทอร์มินอลกันนะคะนี่ค่ะลืมให้ดูสิ่งนี้นะคะรูปที่ทุกบ้านต้องมีทุกบ้านต้องเคารพนะคะก็คือสมเด็จพระมหากษัตริย์นะคะของภูฏานสมเด็จพระชนีแล้วก็พระราชบุตรนะคะแล้วก็มีพระราชบุตรองค์ที่2นะคะตอนนี้จริงๆมีพระราชธิดาแล้วด้วยนะคะแต่ว่ารูปนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะเข้าไปกันค่ะมาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมสนามบินภูฏานนะคะสนามบินพาโรนะท่านผู้ชมรางนี้มีอยู่ประมาณ1-2 สายพานนะครับแล้วก็มี3สายพานตรงนู้นนะคะสนามบินเล็กๆนะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะเล็กๆมีแค่นี้จริงแล้วก็มีร้านดิวตี้ฟรีเล็กๆนะคะแล้วตรงนั้นก็เป็นทางออกแล้วนะคะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเนี่ยค่ะเขาก็มีพวกภาพถ่ายต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยภาพถ่ายบุคคลน่ะเนี่ยใช้แสงเงาแล้วก็ความเป็นบุคคลนะคะเชื่อมโยงวัฒนธรรมความสดใสก็เหมือนว่าชาวภูฏานจากช่วงวัยต่างๆนะแล้วก็อาชีพต่างๆเนี่ยก็มาต้อนรับด้วยนะคะ
นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆตรงนี้ก็สามารถสแกนได้นะผู้ชมสแกนแล้วก็จะขึ้นรายละเอียดภาพมาตะกี้ลองสแกนแล้วนะคะว่าแบบเป็นภาพใครเป็นคนถ่ายมีความหมายยังไงนะสนามบินเล็กๆนะคะท่านผู้ชมแต่ความเก๋ของสนามบินเล็กๆสายพานเล็กๆก็คือสิ่งนี้ค่ะเนี่ยค่ะก็คือจะมีเหมือนกับสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะอยู่ทุกจุดที่เป็นสายพานท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นป้อมปราการอันหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะจริงๆจำได้แหละแต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้วนะว่าป้อมไหนเป็นอะไรนะเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้แล้วนี้ก็จะมีรูปแบบเห็นไหมเดี๋ยวท่านผู้ชมตรงนี้ก็สแกนได้แล้วก็มีรูปนี่ไม่รู้รูปเทือกเขาอะไรนะคะนี่ก็สแกนได้นี่ตอนหน้าแบบหน้าหนาวก็คือแบบหิมะก็เต็มเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนี่ยอย่างฝั่งนี้ท่านผู้ชมดูสิก็เป็นรูปแบบคนแก่เนี่ยสาวๆก็มีเห็นไหมคะสาวๆแต่รูปนี้สวยมากรูปนี้เหมือนแบบภาพวาดฝรั่งแบบสมัยแบบภาพวาดแบบยุโรปสมัยก่อนที่วาดด้วยสีน้ำมันแล้วก็ใช้แสงเงาอ่ะแต่จริงมันคือภาพถ่ายนะท่านผู้ชมอันนี้เก๋มากนะคะฝั่งนี้เป็นคนแก่หมดเลยนะคะเนี่ยเราได้กระเป๋าแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเข็นกันออกไปนะคะไปนอกสนามบินนะคะแล้วเดี๋ยวไปเรียกแท็กซี่เข้าเมืองนะคะไปกันค่ะออกมาข้างนอกสนามบินแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่นอกสนามบินทิมพูแล้วนะคะนี่นะคะอาคารสนามบินแค่นี้ค่ะเล็กๆนะคะทางออกอยู่ตรงนั้นท่านผู้ชมเดินออกมาง่ายๆก็จะบอกว่าเหมือนกับสถานีบขส.ก็ไม่เชิงนะใหญ่กว่าและสวยกว่านะคะที่สวยมากนี่ขนาดหน้าร้อนท่านผู้ชมดูดอกไม้ใบหญ้าเขาสิเนี่ยดอกไม้สีสันเนี่ยสีม่วงสีส้มสีชมพูนี่ขนาดหน้าร้อนแดดร้อนพอสมควรนะแต่คิดว่าตอนเย็นก็คงอากาศเย็นกับตอนเช้านะดอกไม้พวกไม้เมืองเหนือเมืองหนาวถึงขึ้นได้นะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะท่านผู้ชมนู่นค่ะภูเขานะคะภูเขาและภูเขาหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะสวยมากบรรยากาศมันไม่เหมือนที่ไหนในโลกนะท่านผู้ชมสำหรับคนที่อยากมาเนี่ยอย่าลังเลนะถ้าลังเลเดี๋ยวมันขึ้นราคานะคะค่าท่องเที่ยวจะขึ้นราคานะมาซะเลยตอนนี้เท่าที่มาได้นะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ออกมาถึงถ้าเกิดเราไม่ได้เช่ารถและเป็นเส้นออกมาในตรงนี้ก็จะมีแท็กซี่จอดรออยู่ตรงนี้นะใกล้ๆไอ้ตรงถังเก็บน้ำประปาตรงนี้นะคะก็เรียกรถได้จากนี้เข้าไปในเมืองหลวงนะประมาณ 1,500 นูตรัมนะไม่เกินนั้นนะท่านผู้ชมถ้าเกินนั้นแสดงว่าเขาอาจจะเก็บเยอะไปนิดนึงนะคะ 1,500 กำลังโอเคนะเดี๋ยวเราเดินทางเข้าเมืองหลวงกันค่ะเราก็ลาไปกับภาพสนามบินพาโรสวยๆนะคะในวันที่แดดจัดแบบนี้นะมันก็มีเมฆมีอะไรนะแต่แบบความรู้สึกก็คือมันร้อนนะเดี๋ยวว่าจะถอดเสื้อนี้แล้วนะเพราะว่ากลัวหนาวก็เลยใส่เสื้อสเวตเตอร์มานะคะโอเคครับไปกันต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เราออกมาจากสนามบินแล้วนะคะพอดีคนขับรถแท็กซี่ที่เราเรียกใช้บริการเนี่ยเขาแวะซื้อเครื่องดื่มนะเขาถามว่าเราไหมเราไม่เอานะคะเกรงใจเขาแต่จริงก็อยากดื่มน้ำเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวนั่งรถเข้าเมืองหลวงกันนะคะนี่ออกมาจากสนามบินได้ประมาณไม่ถึง10 นาทีนะแต่ที่ฮาคือค่ะท่านผู้ชมเห็นหนุ่มคนนี้ไหมคะที่ขึ้นรถมากับเราเนี่ยค่ะคือจริงอันนี้เป็นแท็กซี่ที่เราจ้างแล้วนะไปจนถึงเมืองหลวงก็คือกรุงทิมพูนะแต่ออกมาได้ไม่ทันถึง10 นาทีนะก็มีคนโบกข้างทางนะแล้วเขาก็ถามเราว่าเขาจะขอให้มีผู้โดยสารติดไปด้วยได้ไหมแต่ก็ไม่ได้ลงระหว่างทางก็ไปลงที่เดียวกันก็คือลงในเมืองหลวงนะคะเราก็โอเคค่ะไม่มีปัญหานะคะน้องเขาเลยขึ้นมาด้วยนะก็ดูงงนิดหน่อยเราก็งงแต่คิดว่าคงเป็นวัฒนธรรมปกติของที่นี่นะคะนี่ค่ะคนขับมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะแหมจริงๆรับผู้โดยสารแบบนี้ก็น่าจะลดราคาให้เราอีกนะแต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมขำๆง่ายๆนะคะไม่ซีเรียสอะไรแต่ก็มันก็เป็นวัฒนธรรมที่น่ารักดีเพราะรถมันว่างอ่ะคือของเราก็เยอะก็ไม่ได้ว่างมากแต่ก็พอมีที่เบียดได้ก็เลยรับเพิ่มไปคนหนึ่งนะคะเราก็คนเดียวไม่มีผู้โดยสารอื่นนะไปไหนก็ไปกันไม่มีปัญหาถือว่ามีน้ำใจนะเขาอาจจะรอรถกว่าจะมีรถหรือว่ารถโดยสารอาจจะนานอะไรเงี้ยนะคะก็เลยใช้วิธีเรียกแท็กซี่ที่วิ่งไปทางเดียวกันอยู่แล้วแทนนะคะแท็กซี่ก็ขออนุญาตเราก่อนนะเราก็อนุญาตอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีนะท่านผู้ชมไปขับไปกันต่อค่ะนี่นะครับวิวระหว่างทางท่านผู้ชมมีต้นอะไรต้นหลิวหรือเปล่านะริมแม่น้ำนะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะ What is the name of the river? Paroshu แม่น้ำชื่อแม่น้ำพาโรนะครับท่านผู้ชมที่เราเห็นบนเครื่องบินตะกี้นะคะสวยมากนะคะร่มเย็นน่านั่งมากโดยเฉพาะกลางวันที่อากาศแดดไม่เปรี้ยงแต่อากาศค่อนข้างอบอ้าวแบบนี้นะคะน่าจะไปนั่งเล่นมากนะคะมาดูบรรยากาศกันนะคะท่านผู้ชม
บรรยากาศจากเมืองสนามบินนะเข้าไปเมืองหลวงนะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะชั่วโมง10 นาที20 นาทีพอๆกับระยะเวลาที่บินมาจากบังกลาเทศมาภูฏานนะคะแต่ว่าปกติเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้นะเครื่องบินแต่ว่าพอดีวันนี้เราบินด้วยเครื่องบินใบพัดก็เลยจะช้าลงนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเห็นทางไหมคะชวัดเฉวียนซ้ายขวาลัดล้อไปตามไหล่เขาแบบนี้เลยนะคะภูเขาสองฝั่งนะมาหลายครั้งแต่ละครั้งเนี่ยวิวทิวทัศน์ไม่เหมือนกันเลยนะท่านผู้ชมเขียวบ้างแห้งบ้างนะคะอันนี้มันอยู่แบบกึ่งๆนะอาจจะช่วงกำลังจะเปลี่ยนฤดูนะมันก็เลยแบบเขียวๆแรงๆนะคะถ้าเกิดเป็นช่วงใกล้ๆหน้าหนาวเลยก็จะแรงๆนะคะเป็นสีน้ำตาลไปหมดเลยนะอันนี้ต้นไม้เริ่มแบบโตเริ่มงอกขึ้นมาแล้วบ้างนะคะอันนี้ก็เลยได้เห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะระยะทางอาจจะไม่ไกลนะคะแต่ว่าต้องใช้ความเร็วไม่สูงมากเนื่องจากทางค่อนข้างอันตรายนะจากเมืองพาโรไปทิมพูนะระยะทาง how far is the from Thimphu to from Paro to Thimphu how many kilometers I think 48 kilometers. 48 only but it take what 1.5 No, if I go speed 45 minutes away. only but normally normal speed maybe 1 hour นะ 1 hour โอเค เราไม่ได้บอกว่าเขาขับช้าเพราะว่าอะไรนะเขาขับช้าเพราะอยากขับช้านะคือระยะทางเนี่ยแค่48 กิโลเมตรนะท่านผู้ชมจากสนามบินไปเมืองหลวงนะคะใช้เวลาจริงๆเขาบอกถ้าเขาขับเร็วนะคุณพี่เขาบอกนะถ้าขับเร็วใช้เวลาประมาณ45 นาทีแต่ถ้าเกิดขับช้าๆชิวๆกินลมแบบนี้นะก็ประมาณชั่วโมง10 นาทีนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวบอกคุณพี่เขาว่าไม่ต้องขับเร็วนะคะเพราะว่าระยะทางก็โอเคขับเร็วได้ถ้าแกขับเก่งนะแต่ว่าเราคงไม่ไหวนะคะคงจะหวาดเสียวกันนะท่านผู้ชมแนะนำเลยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเดินทางนะคะเนื่องด้วยคนไทยจะไม่ชินเส้นทางแบบนี้นะคะแม้ว่าเมืองไทยจะมีเมืองร้อยโค้งพันโค้งอะไรแม่ฮ่องสอนยะลาเบตงอะไรก็ตามนะไม่สู้ที่นี่นะที่นี่แย่กว่าแล้วก็ที่ไม่เหมือนที่อื่นก็คือว่าที่นี่อยู่ที่สูงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความกดอากาศมันจะต่ำแล้วก็อากาศก็จะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนเมารถนะคะหรือเป็นคนแพ้อากาศง่ายก็เตรียมมาเลยค่ะยาหอมยาลมยาดมยาหม่องนะคะเดี๋ยวนี้ยาลมก็ทำเป็นแบบยาหอมก็ทำเป็นแบบเม็ดแล้วเคี้ยวได้นะคะไม่ต้องดมนะคะหรือจะให้ชัวร์ก็กินยาแก้เมารถมาเลยตั้งแต่ก่อนออกจากสนามบินนะแต่ก็จะง่วงๆแล้วก็หลับไปเลยนะคะถ้าหลับก็จะไม่ได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมวิวแบบโอ้โหธรรมชาติภูเขาติดเขาเลาะภูเขาอย่างนี้นะคะภูเขาสลับซับซ้อนเขียวจีนะถ้าเกิดหลับก็ไม่ได้เห็นนะคะเนี่ยค่ะดูไปเพลินๆเลยค่ะดูแบบวิวตรงๆไม่นานก็ต้องเลี้ยวนะคะต้องเข้าโค้งอีกนะคะเป็นอย่างนี้ตลอดทางเลยค่ะทางเป็นงูนะอย่างตรงนี้ฮะเส้นนี้ข้างหน้านี่เป็นเหมือนงูเลยทีเดียวนะคะซิกแซกไปมานะคะแต่คนขับแกชิลมากนะคะดูแกขับนะคะ แกค่อนข้างชิลอ่ะแกไม่รู้สึกว่าแบบอะไรน่าหวาดกลัวเลยนะคะเนี่ยค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะยาวไปนะคะ 40 นาทีแล้วนะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงแบบเมืองทิมพูพอสมควรแล้วเลยครึ่งทางแล้วละจะให้ดูว่าสภาพบ้านเมืองก็ถนนยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าภูเขาฝั่งนี้อาจจะไม่ใช่เป็นภูเขาที่มีทรายหรือมีดินอะไรเยอะนะทำให้ต้นไม้มันไม่ค่อยขึ้นนะต้นไม้ส่วนใหญ่ที่ขึ้นก็เป็นหญ้านะคะแล้วก็แรงๆเขียวๆแรงๆสีน้ำตาลแบบนี้นะแต่ถ้าฝั่งนี้ดูสิก็จะมีต้นไม้เขียวๆอยู่นะคะรถหยุดทำไมเกิดอะไรขึ้นนะคะ road construction Paving the road. โอเครถหยุดเพราะว่ามีการแบบทำถนนนะลาดยางมาต่อยอยู่ก็เลยต้องผลัดกันไปนะคะคนละฝั่งนะคะอย่างถ้อยทีถ้อยใส่นะคะใจร่มๆนะคนที่นี่ใจไม่ร้อนเลยนะคะรถไปไม่ได้ก็จอดรอได้นะคะช้าๆไปเรื่อยๆนะคะเย็นๆร่มๆระหว่างนี้ก็ดูธรรมชาติรอบตัวไปนะท่านผู้ชมนะ
ตรงที่เป็นต้นไม้เป็นทิวตรงนั้นก็คือแม่น้ำนะท่านผู้ชมนะได้ยินเสียงแม่น้ำไหลอยู่นะคะโอ้ธรรมชาติจริงๆนะคะปริมาณรถก็ไม่เยอะมากนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นรถจึงปล่อยคาร์บอนก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์ระดับหนึ่งนะแต่ความที่ประเทศนี้เนี่ยมีต้นไม้เยอะนะท่านผู้ชมมีต้นไม้มากกว่า 70% ของพื้นที่นะคะนี่ค่ะกำลังสร้างทางกันอยู่นะคะทำทางต่อมีต้นไม้ 70% ของพื้นที่ทำให้คายต้นไม้ในสร้างออกซิเจนได้มากกว่าคาร์บอนมอนอกไซด์ที่คนในประเทศปล่อยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เก๋สำหรับการมาภูฏานและทุกคนควรจะรู้ก็คือว่าภูฏานเนี่ยเป็นประเทศที่มีคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นลบประเทศแรกในโลกนะคะก็คือปล่อยคาร์บอนเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยน้อยกว่าออกซิเจนที่ผลิตได้จากต้นไม้นะคะเป็นประเทศแรกเลยอันนี้คือความเก๋ในการมาภูฏานนะเขาก็มีเรคคอร์ดอะไรที่เป็นครั้งแรกเป็นสิ่งแรกเป็นที่สุดของโลกเหมือนกันนะคะนี่ค่ะเราเลยช่วงที่ทำถนนมาแล้วนะคะรถฝั่งหนึ่งก็ต้องจอดรออย่างใจเย็นไปนะคะเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะได้ไปกันต่อค่ะตอนนี้เรามาใกล้จะถึงเมืองหลวงแล้วนะคะทิมพูนะคะรู้ว่าใกล้จะถึงเมืองหลวงเพราะว่าตอนนี้เรามาได้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าใกล้เมืองหลวงแล้วแหละที่สังเกตได้อย่างก็คือว่าจะเห็นบ้านช่องนะคะเนี่ยค่ะตามไหล่เขาตรงนี้ก็จะเริ่มมีบ้านนะคะหนาแน่นขึ้นนะกว่าทางที่เรามานะคะเห็นไหมคะก็วันนี้ไม่ได้ตั้งใจถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมดูมากเท่าไหร่นะเพราะว่ามัวแต่คุยกับน้องคนหนึงอยู่นะคะน้องที่เขาขอติดรถมาด้วยนั่นแหละค่ะเขาชวนคุยใหญ่เลยนะเราก็เลยถามว่าทำอะไรอาชีพอะไรชีวิตของคนที่นี่เป็นยังไงวัฒนธรรมความเป็นอยู่อะไรเป็นยังไงนะก็ได้ข้อมูลเยอะพอสมควรนะคะเนี่ยค่ะน้องเขาที่อยู่ด้านหลังลูก That's Luke น้องที่คุยด้วยชื่อลุกนะคะแล้วก็เรามีคนขับรถตรงนี้นะคะคนขับรถของเราก็ชิลเหมือนกันนะคะชื่อว่าเดนดุกนะอย่างน้อยระหว่างทางนั่งรถมาจากพาโรมาทิมพูเนี่ยก็ได้เพื่อนแล้ว2คนนะคะคุยกันมันๆเลยนะก็ถามไถ่ชีวิตนะคะว่าอะไรเป็นยังไงนะคะก็ได้เห็นภาพชีวิตความเป็นอยู่พอสมควรว่าเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมแหละไม่ได้มีอะไรที่แบบแตกต่างอะไรนะคนยุคสมัยใหม่ก็มีความคิดสมัยใหม่เป็นนักดนตรีมีชีวิตเป็นของตัวเองไปเล่นตามผับอะไรอย่างเงี้ยนะคะหาประสบการณ์สนใจอยากจะทำธุรกิจของตัวเองอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะชีวิตก็เหมือนชีวิตเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ชายหนุ่มหญิงชายหญิงบ้านเรานะที่ต้องการมีอะไรเป็นของตัวเองนะแล้วก็ทำอะไรที่มันไม่ใช่งานประจำมากขึ้นนะเป็นทำอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองรักมากขึ้นนะคะเนี่ยค่ะสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะว่าเรามาถึงแล้วก็คือสิ่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะคะเรียกว่า The Four Friends นะคะเป็นรูปปั้นน่ะแต่ว่ารูปปั้นมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะภาพวาดภาพถ่ายภาพเขียนของที่ระลึกอะไรก็จะมีรูป The Four Friends หมดก็คือ4สหายนั่นเองนะคะกุ้งกิ้งกันอยู่ข้างหลังสงสัยน่าจะใกล้ลงแล้วนะคะเห็นไหมภาษาเขาน่ารักอะฟังเหมือนแบบเกาหลีนิดนึงนะความรู้สึกนะถ้าฟังแบบผิวเผินนะคล้ายๆภาษาเกาหลีการแสดงออกนะเสียงอะไรอย่างงี้นะคะเนี่ยค่ะเข้าตัวเมืองแล้วค่ะต้อนรับสู่กรุงทิมพูอย่างเป็นทางการนะคะนี่คือขอบชานของเมืองแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักประมาณไม่ถึงสัก10 นาทีเราจะเข้าถึงเขตตัวเมืองนะเขตใจกลางเมืองนั่นเองนะคะคุยกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่าต่อว่าอนุสาวรีย์4สหายนั่นก็คือเป็นเรื่องเล่าในเชิงเรื่องเล่าทางธรรมนะว่า4สหายนี่คือการที่สัตว์ทั้ง4ตัวอันได้แก่ช้างกระต่ายลิงแล้วก็นกนะคะที่ต้องอยู่อย่างพึ่งพาอาศัยกันไม่งั้นเนี่ยตัวเดียวลำพังเนี่ยไม่ว่าจะสัตว์อะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่สามารถจะกินผลไม้บนยอดของต้นไม้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดรวมพลังสามัคคีกันก็ต่อตัวกันขึ้นไปนะคะเริ่มจากช้างลิงกระต่ายนกเนี่ยนะคะก็จะสามารถกินผลไม้ที่อยู่บนต้นได้นะคะเอาลงมาแล้วก็มาแบ่งกันกินนะคะ
โอ้นะคะอันนั้นเป็นเรื่องเล่าสีสหายนะมาเราเข้าเขตเมืองหลวงแล้วจ้าตึกเป็นอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมตึกไม่สูงมากไม่เกิน 5-6 ชั้นนะทราบว่าในเขตใจกลางเมืองเลยเนี่ยสร้างตึกได้ไม่เกิน10ชั้นนะคะไม่ใช่10สิ6ชั้นนะคะสูงกว่านั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตึกมันก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะคะขนาดความสูงก็เท่ากันเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะคะความสูงเท่ากันแล้วเนี่ยการออกแบบตกแต่งก็กฎหมายก็บังคับด้วยนะคะว่าจะต้องมีขอบหน้าต่างเป็นสีมีระเบียงมีชานเป็นสีที่ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้นะเห็นไหมขอบเนี่ยค่ะจะต้องเป็นขอบหน้าต่างมีลายแล้วก็มีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าลายคานเหรอยื่นออกมาแบบนี้นะคะเป็นที่ปิดนะคะนี่ค่ะเป็นสีเป็นอะไรตามกฎหมายกำหนดนะท่านผู้ชมเนี่ย Là. เนี่ยค่ะตามนี้เลย Onde showroom toy. Ana iyi mı? Ana iyi. เหมือนจะจอดให้น้องลุกลงแล้วค่ะผู้โดยสารลงแล้ว Onde yayi da showroom. Ana iyi. Da. Okay you getting off here Yes. okay bye Luke nice seeing you and then we catch up on YouTube okay bye good luck Şöyle. La. Şöyle. นี่นะคะน้องลุกของเรา น้องลุกนักดนตรีของเรา Where's the production house somewhere there I think it's production house yeah, it's here. อ๋อ น้องลุกก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว โอเค good luck bye thank you bye น้องลุกมาถึงไอ้นี่แล้วนะคะ มาถึงห้องอัดดนตรีแล้วนะคะเนี่ยครับผู้โดยสารแบบร่วมของเรานะคะ โดยไม่ได้ตั้งใจนะ ก็จ่ายค่ารถให้กับคนขับรถไป300 นูตรัมนะก็ประมาณสักประมาณ120 บาทนะโดยสารมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะก็คุณขับรถสุดชิลของเราก็ได้รับค่าโดยสารไป2ทางนะคะจากเราด้วยแล้วก็จากกับน้องลูกตะกี้ด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่ซีเรียสนะคะสบายถ้อยทีถ้อยใส่กันไปนะคะนี่เราเข้าถึงตัวเมืองทิมพูแล้วท่านผู้ชมนะคะเห็นไหมนอกจากความสูงไม่เกิน6 ชั้นแล้วนะคะการตกแต่งขอบประตูขอบหน้าต่างต้องเป็นแบบลายพื้นบ้านพื้นเมืองแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีการวาดภาพนะคะที่ฝาผนังที่กำแพงหรือผนังบ้านเนี่ยเป็นรูปต่างๆนะรูปที่เห็นบ่อยที่สุดเลยก็คือสิ่งนี้ท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นจากบ้านจากตึกสีเหลืองนี้นะคะเห็นไหมคะเครื่องหมายที่เป็นแบบระยิบระยับห้อยไปห้อยมาพิวๆนั่นนะคะนั่นคือเครื่องหมายมงคล8อย่างของภูฏานนะเป็นเครื่องหมายมงคลนะคะมีหลายๆอย่างจำไม่ได้แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือจำได้มีวัชระมีปลาคู่มีอะไรอย่างนี้นะคะเป็นเครื่องหมายมงคลนะคะนี่ขนาดเราเข้าในเมืองหลวงเลยนะผู้ชมคิดดูสิเมืองหลวงก็คือยังมีแบบก็ล้อมไปด้วยภูเขาอยู่ดีนะคะล้อมไปด้วยหุบเขาอยู่ดีนะคะเมืองหลวงของประเทศนี้นะแซงซ้ายก็ได้เด้อนะคะไม่เป็นไรนะคะรถเราขับช้าก็แซงซ้ายไปเลยนะคะนี่ค่ะสวยดีนะคะอาคารบ้านเรือนหน้าตาคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ขนาดเท่ากันอย่างนี้นะคะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีสะพานลอยอันนี้ดูสิก็เก๋นะเห็นไหมทำจากไม้นะท่านผู้ชมคือโครงสร้างน่าจะเป็นเหล็กและปูนแหละแต่ว่าตรงบันไดแล้วก็ที่ประดับทำด้วยไม้นะดนตรีนะคะพี่กับเพื่อนดนตรีแล้วนะคะชิลมากนะคะเข้ากันไหมล่ะดนตรีภูฏานเพราะๆนะคะกับบรรยากาศดีๆนะยังอบอ้าวอยู่นิดๆนะท่านผู้ชมแต่ว่าเมืองไทยร้อนกว่าแน่นอนนะคะแต่ว่าข้างหน้าหรือว่าตอนเย็นตอนบ่ายดูสิมีเมฆไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะมาลุ้นกันนะคะก็ชมวิวประกอบดนตรีไปก่อนนะคะถึงสะพานนี้ก็คือเข้าเขตนี้แล้วค่ะท่านผู้ชม
เข้าเขตใจกลางเมืองแล้วนะคะจำได้ว่าสะพานนี้คือสะพานที่จะเข้าใจกลางเมืองเห็นไหมตึกก็จะมีสีต่างๆเนี่ยตึกสีแดงนี่ก็สวยเนี่ยสีแดงนี่ก็เป็นสียอดนิยมไม่ได้แดงเนาะชมพูสีไม่รู้เรียกว่าอะไรแดงอิฐหรอหรืออะไรไม่ทราบอันนี้ก็เป็นสียอดนิยมนะเพราะเห็นตึกหลายสีก็เป็นสีนี้นะคะ แล้วก็มีสีเหลืองนี้นะคะ เหลืองอ่อนแล้วก็เหลืองเข้มนี่ก็ยอดนิยมนะคะ จากสะพานโค้งตะกี้นะคะที่เป็นโดมตะกี้คล้ายๆโดมเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ตัวใจกลางเมืองของเมืองทิมพูแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นก็คือใจกลางเมืองทิมพูของเรานั่นเองนะคะตรงนั้นมีสะพานข้ามแม่น้ำเห็นไหมสะพานข้ามแม่น้ำโอ้ตรงนี้กำลังสร้างสวนพักผ่อนหย่อนใจขนาดใหญ่นะท่านผู้ชมในกลางกรุงทิมพูเลยนะคะที่ท่านผู้ชมเห็นขวามือนี้นะคะมีสวนมีที่พักผ่อนหย่อนใจหลายอย่างนะท่านผู้ชมยังไม่เสร็จนะจะใกล้เสร็จแล้วนะถ้าท่านผู้ชมมาครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะเสร็จแล้วก็ได้นะฝากมาเดินเล่นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแทนกันด้วยนะคะนี่ค่ะโหนี่ขนาดในเมืองหลวงนะท่านผู้ชมต้นไม้เยอะมากนะคะต้นสนต้นหลิวต้นอะไรต่ออะไรเยอะมากเลยนะคะนี่แหละค่ะเมืองหลวงค่ะถึงแล้วจ้าอันนี้อะไรเอ่ยบ้านนะหรือวัดหรืออะไรนะทำไมมันมีเจดีย์เล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้เริ่มเห็นแบบสถานที่ที่เป็นหลังคาสีแดงนะคะหลังคาสีแดงนะคะตรงนี้แล้วก็มีหลังคาสีเขียวนะหลังคา2สีหลักๆที่เห็นก็คือแดงกับเขียวนะคะความแตกต่างก็คือว่าหลังคาแดงไม่ใช่โรงพยาบาลบ้านะคะหลังคาแดงคือสถานที่ของรัฐนะคะสถานที่ราชการหน่วยงานนะคะส่วนหลังคาเขียวอย่างอันนี้นะคะหรือข้างหน้าตรงนู้นนะคะตรงนี้หลังคาแดงเยอะมากนะคะหลังคาเขียวก็คือเป็นอาคารสถานที่ของเอกชนของชาวบ้านของคนทั่วไปนั่นเองนะคะถ้าหลังคาแดงถึงจะเป็นสถานที่ของรัฐหน่วยงานราชการนะท่านผู้ชมนะคะนี่นะคะเราเลาะมาด้านฝั่งด้านล่างใช้อย่างนี้แล้วกันด้านล่างของเมืองนะต้นหลิวยาวๆตรงนี้เหมือนที่พาโรเลยท่านผู้ชมต้นหลิวยาวๆตรงนี้นะคะก็คือปลูกริมแม่น้ำนะแม่น้ำก็เลาะยาวไปนู่นเลยนะคะนี่ค่ะนี่จำได้นะคะหลังจากสะพานโค้งตรงนั้นนะคะมาถึงสะพานที่เป็นทางลอดตรงนี้ก็คือเป็นสะพานเข้าตัวเมืองหลักเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะตรงนั้นก็คือเข้าไปใจกลางเมืองนะประตูเมืองอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเราไปอีกด้านหนึ่งนะคะเราไม่ได้เข้าใจกลางเมืองนะเราเลาะด้านข้างเมืองไปเพราะว่าที่พักเราครั้งนี้เราพักนอกเมืองนิดนึงนะท่านผู้ชมนะคะเราก็เลยเลาะไปนะคะจะได้เห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะนั่นนะคะตรงนั้นทั้งหมดเลยที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะนั่นก็คือตัวเมืองทิมพูนะท่านผู้ชมตึกบ้านช่องต่างๆอาคารต่างๆที่เห็นนะนั่นก็คือตัวเมืองนะคะทั้งหมดนั่นเลยนะคะนั่นแหละค่ะนี่เห็นไหมนี่คือสนามกีฬาค่ะสเตเดียมค่ะสนามกีฬาไว้แข่งฟุตบอลแข่งเวลามีกิจกรรมสำคัญต่างๆก็จัดที่นี่นะเป็นอัศจรรย์เห็นไหมคะทางเข้าอลังการมากอะความที่ต้องสร้างทางเข้าแบบสถาปัตยกรรมแบบภูฏานอะก็เลยค่อนข้างอลังการเนี่ยค่ะมีประตูทางเข้าเรียบร้อยนะคะนั่นแหละค่ะตัวเมืองตรงนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นตลาดนะตลาดย่านชุมชนย่านร้านขายของต่างๆนะคะนี่แหละค่ะใช่เลยค่ะชัดเจนเลยค่ะว่าตรงนี้เป็นตลาดนะคะมีร้านขายของมีอะไรนะเรายังตรงไปอยู่นะท่านผู้ชมตรงมาทางด้านนี้นะคะด้านหลังตลาดนะคะ
มาชมเมืองกันท่านผู้ชมเป็นระเบียบมากสิ่งหนึ่งที่เห็นคือความเป็นระเบียบนะตึกขนาดเท่าๆกันแล้วก็มีช่องเล็กๆๆระหว่างตึกนะคะตึกที่ใหญ่หน่อยก็ไม่เกิน6ชั้นนะท่านผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นตึกสำนักงานตึกออฟฟิศเนี่ยแล้วก็มีร้านต่างๆนะคะมาเช่านะคะเปิดเป็นร้านขายของด้านล่างขายอาหารนะคะอุปกรณ์ต่างๆนะแต่ก็คือตึกไม่ใหญ่อ่ะพูดถึงตึกออฟฟิศเนี่ยมันไม่ใช่ตึกออฟฟิศแบบระฟ้า4 5 60ชั้นแบบบ้านเราตึกกระจกไม่กันนั้นนะเป็นตึกไม่เกิน6ชั้นนะแต่ก็ยังมีคนนะคะในเมืองเราผ่านไปแล้วนะคะในตัวเมืองเนี่ยค่ะตึกสำนักงานนะคะแต่ก็ยังมีคนมาเช่าเป็นตึกสำนักงานเล็กๆแต่ก็มีคนมาเช่าเป็นออฟฟิศเป็นร้านรวงร้านขายของต่างๆนะทุกอย่างก็คือขนาดแบบมินิมอลไปเลยเปรียบเทียบกับเมืองไทยนะประเทศเล็กคนน้อยถนนเล็กนะคะตึกบ้านช่องร้านอาหารห้างอะไรต่างๆก็ขนาดย่อมมินิไปด้วยนะคะแต่ความมินิก็มากับความน่ารักนะท่านผู้ชมน่ารักแบบง่ายๆแบบพอดีไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมมีรั้วปิดตลอดแนวเลยนะคะน่าจะเป็นฐานทัพหรือว่าแบบเป็นที่แบบส่วนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่หลังคาสีแดงนะคะหลังคารั้วสีแดงก็น่าจะเป็นสถานที่ราชการนะคะฝั่งหนึ่งก็เป็นสถานที่ราชการฝั่งหนึ่งก็เป็นภูเขานะคะลักษณะถนนเนี่ยเหมือนกับขุดลงมานะท่านผู้ชมเจาะช่องเขาไปนะเพราะว่าเขาก็มีรอยแบบตัดดินออกไปบางส่วนนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นถนนนะคะคุณภาพถนนเรียบดีค่ะไม่ขรุขระมากนะคะถือว่าดีเปอร์เซ็นต์สูงเลยที่ถนนดีนะคะโอ้อะไรเนี่ยสวยจังถ่ายได้ไหมเนี่ยโอ้สวยมากเลยท่านผู้ชมว้าวถ้าจำไม่ผิดนะสิ่งนี้น่าจะคือตาจิโชซงนะก็คือป้อมปราการแห่งทิมพูนั่นเองนะท่านผู้ชมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะออกจากเขตตรงนี้นะคะเรายังอยู่ในทิมพูนะท่านผู้ชมแต่เราผ่านเขตที่เป็นดาวทาวน์หรือว่าใจกลางเมืองมาแล้วนะตอนนี้เราออกมาด้านข้างนะคะชานเมืองขอบเมืองนะเพราะว่าโรงแรมที่เราพักรอบนี้อยู่ขอบเมืองนะคะต้องพักแถวนี้คนขับรถ Soal itu hotel dia lama-lama ini. Apa yang mau kata ini? Lah. คนขับรถจอดถามทางก่อนนะคะไม่แน่ใจว่าโรงแรมไปทางไหนนะเพราะว่าคนขับรถก็อาจจะไม่เคยมาเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้ GPS ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรค่ะจอดถามได้ชีวิตตะตอนยอนนะคะจอดถามตรงไหนเมื่อไหร่ก็ได้เพราะรถไม่ติดแล้วก็ทุกคนก็มีน้ำใจนะคิดว่าน่าจะใกล้แล้วแหละเพราะคนขับรถดูแบบว่าลุกลี้ลุกลนแล้วน่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะจริงๆก็ไม่ได้ห่างเมืองมามากนะห่างมานิดเดียวนะคะคาดว่าน่าจะได้ธรรมชาติที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะจากการพักที่โรงแรมนี้นะเดี๋ยวมารอลุ้นต่อไปว่าจะถึงเมื่อไหร่นะคะเข้ามาในซอยเล็กๆซอยหนึ่งนะคะก็มีงานก่อสร้างอยู่เยอะเหมือนกันนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าใช่โรงแรมที่เราตามหาหรือเปล่านะเนี่ยโฮเทลเมโต No, real to go. เมื่อกี้เห็นป้ายโรงแรมแล้วท่านผู้ชมเห็นป้ายโรงแรมแล้วนะคะน่าจะมาถูกทางแล้วนะคะแต่ต้องช่วยแกเล็งนิดนึงนะคนขับรถอะ Listen yes yeah ถึงแล้วค่ะโรงแรมที่เรามาพักนะคะโรงแรมเมโตนะคะถึงโรงแรมแล้วค่ะในที่สุดนะใช้เวลาประมาณเดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะเสร็จๆนะคะเดี๋ยวขอลงรถก่อนนะท่านผู้ชมกระเป๋าหลายใบมากนะคะเดี๋ยวค่อยมารีวิวโรงแรมกันนะค่ะโอเคมายังอยู่เข้ามาถึงห้องพักแล้วท่านผู้ชมให้ดูห้องพักค่ะโหห้องใหญ่ใช้ได้เลยนะคะนี่ค่ะเตียงก็ใหญ่นะคะมีที่นั่งตรงนี้นะคะแล้วก็มีชุดโซฟามีทีวีนะคะถือว่าห้องขนาดใหญ่ใช้ได้เลยนะคะโรงแรมนี้นะคะใครสนใจหลังไมค์มาถามได้นะคะแนะนำแล้วก็นี่ค่ะวิวค่ะวิวจากห้องก็คือรถแท็กเตอร์ค่ะแล้วก็มีแม่น้ำค่ะแล้วก็ภูเขาตรงนู้นนะคะไม่ต้องมองรถแทรกเตอร์นะคะมองข้ามไปไกลๆนะคะท่านผู้ชมเห็นวิวสวยๆไหมคะภูเขาตรงนั้นนะคะแล้วก็มีวิวด้านหลังนะคะสวยงามมากนะคะ
ธรรมชาติจริงๆแล้วก็เช่นเคยค่ะทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดเท่าๆกันหลังคาสีเดียวกันทุกอย่างหมดเลยนะคะโอ้ห้องใหญ่ใช้ได้เลยนะคะดูสิมีอะไรมีแอร์โอเคมีตู้มีอุปกรณ์อาบน้ำนะคะเครื่องใช้ในห้องน้ำก็โอเคอยู่นะโอ้โหมีโซนอาบน้ำที่เป็นฝักบัวนะคะมีชักโครกโอเคได้เลยค่ะค่อนข้างโอเคแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีซึ่งประเทศนี้อาจจะไม่ต้องการนะแต่บางทีเราก็ใช้นะก็คือตู้เย็นนะคะก็จะตู้เย็นไม่มีแล้วก็ตู้เซฟก็ไม่น่ามีนะคะสองอย่างที่ขาดไปนะที่ควรจะมีนะสำหรับโรงแรมที่เป็นเมืองท่องเที่ยวแบบนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมกันนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราออกมาจากโรงแรมที่เราพักนะคะเรากำลังจะเดินไปที่ร้านกาแฟร้านนึงอยู่แถวนี้แต่พอดีเดินผ่านตรงนี้ท่านผู้ชมดูสิก็เลยให้ดูว่านี่ไม่รู้เป็นโรงแรมหรือเป็นที่พักอาศัยอะเขาแต่งดอกไม้สวยมากแล้วปลูกประดับดอกไม้เนี่ยท่านผู้ชมดูสิดอกไม้ง่ายๆเองอะดูสิคะเห็นไหมคะแล้วก็มีสวนหินด้วยอ่ะไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะแต่ว่าอากาศมันดีนะดอกไม้มันก็เลยสวยงามแล้วก็เอาหินมาวางเรียงกันสวยดีนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่พักอาศัยหรือเป็นโรงแรมนะแต่เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะท่านผู้ชมนี่นะคะพอดีครั้งนี้เรามาอยู่ในหมู่บ้านนะคะไม่ได้ในตัวเมืองก็ไม่ใช่หมู่บ้านต่างจังหวัดนะก็อยู่ในเมืองหลวงนะคะแต่ว่าอยู่ชานเมืองหน่อยท่านผู้ชมดูสิก็จะเห็นสภาพชีวิตชาวบ้านแถวนี้นะแต่ว่าวิวก็ยังอลังการเหมือนเดิมนะคะมีต้นไม้มีภูเขาแล้วก็มีตึกที่ขนาดสูงเท่ากันนะนี่เราจะเดินไปนะคะมีคนเตือนว่าการเดินเล่นในกรุงทิมพูหรือในประเทศภูฏานเนี่ยก็อาจจะต้องระวังสิ่งหนึ่งก็คือน้องนะคะน้องหมาเนี่ยนะคะที่เดินอยู่เนี่ยค่ะเพราะน้องหมาบางทีเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นมิตรทุกตัวนะเพราะเป็นหมาจรจัดไม่ได้มีคนเลี้ยงนะคะเขาก็พยายามแบบจัดการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าให้นะคะแต่ว่าก็ไม่ทราบได้ว่าน้องจะอารมณ์ไม่ดีเมื่อไหร่นะครับเพราะเนี้ยเราก็พยายามจะเดินเลี่ยงน้องนะคะเดี๋ยวจะมีซอยถนนเล็กๆนะคะบ้านก็สวยๆแค่ดูบ้านดูสถาปัตยกรรมก็เพลินแล้วท่านผู้ชมดูบ้านนี้สิคะสีเทาเห็นไหมคะแล้วถัดไปตรงนั้นก็เป็นสีเหลืองอย่างนี้เรียกว่าเหลืองอะไรเหลืองจำปาหรอไม่รู้เหลืองอะไรนะเหลืองนี้ก็สวยดีสังเกตว่าสีเหลืองแบบนี้ก็มีเยอะนะคะที่ประเทศนี้นะคะเดี๋ยวเราเดินกันต่อไปคือร้านกาแฟร้านนี้เนี่ยพอดีตอนที่นั่งเครื่องบินมาใช่ไหมคะมันก็มีนิตยสารบนเครื่องอ่ะแล้วมันโฆษณาร้านกาแฟร้านนี้ว่าเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่วิวดีขนมอร่อยโดยเฉพาะวิวเนี้ยสุดยอดเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะแล้วปรากฏว่าโรงแรมที่พักเนี่ยไอโรงแรมเมโตที่เราพักเนี่ยมันดันอยู่ไม่ไกลจากร้านพอดีพูดง่ายๆว่าเดินถึงนะเราก็เลยจะเดินกันไปนะใช้เวลาเดินแค่ประมาณ7 นาทีนะจาก Google Map นะเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะเดินไปยังไงนะคะแต่นี่กำลังงงว่าเราเดินมาผิดทางหรือเปล่านะต้องเดินขึ้นถนนใหญ่หรอแต่จริงมันไม่ต้องขึ้นถนนใหญ่ก็ได้โอเคได้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอกดดู Google Map อีกทีนึงก่อนนะว่าเดินยังไงนะคะโอเคค่ะตอนนี้เดินออกมาจากโรงแรมสักพักแล้วนะตอนแรกทางแผนที่ใน Google Map นั้นมันมีเหมือนถนนเล็กๆที่ไม่ต้องขึ้นมาบนถนนใหญ่นะท่านผู้ชมแต่ว่าก็คือมันเหมือนสร้างตึกปิดไปแล้วนะคะเดินทะลุไปไม่ได้ก็เลยต้องเดินขึ้นมาบนถนนใหญ่ก็ไม่ยากนะถนนใหญ่รถก็ไม่ได้ขับกันหวาดเสียวอะไรและรถไม่ได้เยอะนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงไม่ได้มีฟุตบาทเดินได้แบบนี้นะต้องแบบเดินเบียดเอากับขอบถนนเองนะคะเนี่ยค่ะโหท่านผู้ชมดูสิเห็นวิว100 ล้านไหมคะนี่ค่ะโอ้สุดยอดเลยนี่ขนาดแบบว่ายังไม่ถึงร้านกาแฟที่บอกว่าวิวสวยนะท่านผู้ชมดูวิวนี้ก่อนค่ะอึ้งไปเลยไหมคะโหสุดยอดเลยค่ะอันนี้ก็เป็น
เป็นป้อมนะคะป้อมนี่ไม่ใช่ชื่อคนชื่อเพื่อนนะป้อมคือป้อมปราการนะที่ดังที่สุดที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดอันหนึ่งในภูฏานนะคะก็คือป้อมนี้นะคะเคยบอกเรื่องป้อมไปหรือยังนะในเอพิโซดก่อนๆนะคะป้อมหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่มีลักษณะอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นเมื่อก่อนก็เป็นป้อมจริงๆแหละมันก็เป็นป้อมมาก่อนในสมัยอดีตที่ยังมีสงครามมีการสู้รบนะคะแต่ว่าพอพัฒนาไปมาถึงยุคปัจจุบันนี้มันกลายเป็นสถานที่ราชการส่วนหนึ่งก็จะเป็นสถานที่ราชการอีกครึ่งหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นวัดนะคะวัดใหญ่วัดประจำสถานที่หรือวัดประจำเมืองนั้นๆนะอย่างอันเนี้ยเป็นป้อมของเมืองทิมพูซึ่งเป็นป้อมของเมืองหลวงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีกระทรวงสำคัญสถานที่สำคัญอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็มีวัดที่เป็นวัดสำคัญอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นที่อยู่ของสมเด็จพระสังฆราชด้วยนะท่านผู้ชมดูสิเห็นไหมคะสวยกลางวันสวยแบบนี้นะคะสิ่งปลูกสร้างลักษณะทุกอย่างเนี่ยถูกต้องตามขนบสถาปัตยกรรมของภูฏานมากนะคะกลางคืนสวยกว่านี้อีกเพราะกลางคืนก็จะเปิดไฟขึ้นมาจากด้านล่างนะมันก็จะส่องตึกสีขาวส่องหลังคาสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการประดับไฟก็สวยงามอีกแบบนะนี่เราพามาดูกลางวันก่อนนะคะเนี่ยค่ะให้ดูโดยรอบเนี่ยภูเขาและภูเขานะคะรอบๆเลยนะคะอย่างที่บอกว่าโซนตรงนี้มันไม่ได้อยู่กลางเมืองอ่ะมันเป็นเหมือนอยู่ด้านนอกชานเมืองมันก็จะเงียบๆเล็กๆหน่อยไม่ได้มีตึกสร้างติดกันมากๆเหมือนในเมืองนะคะแต่ในเมืองเนี้ยถึงจะมีตึกเยอะแต่ก็ยังดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ดีนะคะลืมบอกชื่อไปอันนี้ชื่อว่าตาชิโชซงนะคะซงเนี่ยแปลว่าป้อมนะคะตาชิโชก็น่าจะเป็นชื่อแหละนะคะซึ่งจริงๆก็มีความหมายแหละแต่ก็ไม่ทราบว่าหมายความว่าอะไรตะกี้แต่เห็นป้ายไปแล้วป้าย Russian Cafe นี่แหละค่ะ Russian Cafe ที่อยู่ในนิตยสารสนามบินเดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะคิดว่าน่าจะอยู่ด้านล่าง Excuse me do you know this cafe Sorry? do you know this one cafe so we have to go down Yeah. that way thank you เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะเจอน้องภูฏานน้องวัยรุ่นเยาวชนภูฏานคนหนึ่งนะแกก็คงมาถ่ายรูปป้อมนี้เหมือนกันนะเพราะป้อมนี้สวยจริงๆนะผู้ชมดูสิขนาดว่าคนภูฏานเขาเองอ่ะยังมาถ่ายรูปเลยอ่ะนะคะแล้วก็เลยถามน้องไปว่าไอ้คาเฟ่ที่ว่าเนี่ย Russian Cafe เนี่ยใช่ทางนี้หรือเปล่าน้องเขาบอกว่าใช่นะคะเราก็จะเดินลงไปนะค่ะบ้านแถวนี้สวยมากคือยิ่งฤดูแบบนี้เนี่ยที่มันมีดอกไม้ท่านผู้ชมดูสิพวกไม้ที่มันห้อยลงมาต้นไม้ดอกไม้ที่เขาปลูกประดับเนี่ยมันก็จะมีดอกก็ออกดอกนะท่านผู้ชมแล้วสีมันก็จะสวยมากคือจริงๆเขาก็ไม่ได้ว่าตั้งใจปลูกตกแต่งดูแลใส่ปุ๋ยตัดแต่งอะไรขนาดนั้นนะอันนี้น่าจะเป็นโรงแรมคิซ่าวิลล่าน่าจะใช่นะครับโรงแรมเล็กๆนี่ท่านผู้ชมดูสิไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลยแต่ว่าความที่มันสมบูรณ์นะเขียวขจีแล้วก็มีดอกไม้ขึ้นแซมสวยงามสมบูรณ์มากนะคะได้ยินเสียงน้องเห่าแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเดินนะคะตั้งแต่โดนคนภูฏานเขาเตือนว่าระวังสุนัขจรจัดจะกัดนะคะโอ้ท่านผู้ชมดูดินี่น่าจะเป็นโรงแรมตะกี้น่ะขอบเขตรั้วเดียวกันท่านผู้ชมดูดอกไม้ดอกอะไรก็ไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรท่านผู้ชมใครรู้บอกหน่อยนะดอกกุหลาบไหมเขาเรียกกุหลาบหินกุหลาบหนูอะไรอย่างนั้นไหมฮะคือมันคือกุหลาบอะแต่ว่ามันแบบดอกเล็กๆอะน้องๆแข่งกันเห่านะก็เลยยังไม่กล้าไปนะเดี๋ยวอาจจะเดินไปทีหลังนะคะรู้สึกว่ากลัวนิดนึงท่านผู้ชมเห็นแบบตึกตรงนั้นอะตรงมองตรงไปสุดถนนตรงกลางที่เป็นตึกสีขาวอะค่ะแล้วมีเหมือนแบบเป็นระเบียงร่มสีส้มๆแดงๆนั่นน่ะนั้นคือร้านกาแฟรัสเซียที่เราจะไปนะท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปวันหลังนะวันนี้รู้สึกว่ามีน้องอยู่หลายตัว กลัวเดี๋ยวแบบได้เข้าโรงพยาบาลที่นี่นะคะงั้นเดี๋ยวไปวันหลังแล้วกันเนาะเราเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะคะวันนี้เมื่อวันก่อนเราน่าจะเดินขึ้นทางนั้นนะวันนี้เรามาอีกทางหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเป็นทางที่เลาะริมแม่น้ำนะคะเพราะว่าเมื่อวันก่อนคนไม่ใช่คนสิน้องหมาเยอะมากเลยแล้วก็เห่าตลอดเลยก็กลัวก็เลยไปเปลี่ยนเส้นทางมันก็เปลี่ยวนิดนึงนะถ้าเกิดเป็นผู้หญิงมาหรือมาคนเดียวอย่าเดินเลยนะเพราะว่าตรงนี้มันมีเหมือนก่อสร้างแล้วก็มีเหมือนเรือนสังกะสีเป็นคนงานก่อสร้างแต่ตอนนี้ก็ยังเงียบไม่มีใครออกมานะคะเงียบฉี่เลยนะคะ
นี่ได้ยินเสียงแม่น้ำไหมนี่แม่น้ำเห็นยังนี่คือแม่น้ำทิมพูนะคะ แม่น้ำของเมืองหลวงนะนี่เราเดินมาทางนี้แล้วเปลี่ยนทางเดินนะเพราะว่ากลัวหมานั่นเองนะคะ ตั้งแต่เดินออกมาจากโรงแรมจนถึงตรงนี้ยังไม่มีหมาเห่าเลยนะคะ ซึ่งดีมากเลยธรรมชาติสงบดีนะคะท่านผู้ชมดูแม่น้ำดิโอ้แม่น้ำสวยจังน้ำใสอยู่นะท่านผู้ชมน่าเล่นมากเหมือนน้ำตกเดินมาเจอคนขับรถแล้ว1 คนนะคะ มีรถ1 คันตรงนี้นะคะ นี่นะคะ คิดว่าตามแผนที่เนี่ยโอ้โหนอกจากดูแม่น้ำแล้วท่านผู้ชมดูธรรมชาติของภูฏานในตอนเช้าเวลานี้ประมาณ9 โมงกว่าๆนะท่านผู้ชมดูสิหมอกยังไม่จางไปเลยนะคะหมอกยังหนาทั่วเลยนะคะยอดเขาก็เต็มไปด้วยหมอกนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวจะพาขึ้นทางนี้นะคะGoogle Mapบอกให้มาทางนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินกันไปนะ นี่เหมือนฝั่งที่เดินเมื่อวานนะท่านผู้ชมก็คือตามรั้วบ้านรั้วตึกเนี่ยเขาจะปลูกดอกไม้นะคะถ้าไม่ขี้เกียจนะเพราะจริงๆคนที่นี่บอกว่าปลูกง่ายมากขึ้นง่ายมากนะคะดอกไม้ท่านผู้ชมดูดอกสีเหลืองตรงนั้นสิโอ้ดอกอะไรก็ไม่รู้สวยอะอ๋อลิลลี่มั้งสีเหลืองนะคะปลูกง่ายเพราะอากาศดีนะอากาศมันเย็นสบายไม่ต้องดูแลเยอะนะคะเยี่ยมมากค่ะวันนี้อ๋อโอเคเมื่อวานเป็นวันวันนี้ก็เป็นวันทำงานนะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะท่านผู้ชมจริงๆคนก็ยังไปทำงานปกตินะแต่ทำไมไม่มีคนเลยSangpo Where's the Russian cafe Russian cafe This way I think Hello Uzangpola Where's the Russian cafe What cafe? Russian Russian. Yeah Russian cafe. It's near the park It's near the park. Yeah where's the park This way I have no. Pakistan. This way Yeah. Go this way Yeah, this way. Alright. There's one gate out there. You Yeah have to open the alright gate. Thank you It's in the Russian cafe. Oh, yeah, That yeah, one yeah, bu something. Bulgarnica something Yeah, yeah, yeah. This way Yeah. Thank you ma'am กลัวเดินหลงนะคะเวลามีน้อยเขาก็บอกทางนะพอดีไปเจอชาวบ้านแถวนี้เขาก็บอกทางนะคะแต่ครั้นี้เนี่ยแล้วไปยังไงกันคะเนี่ย Russian Cafe เขาบอกให้มาทางนี้นะตะกี้กลุ่มคุณพี่ตะกี้เขาก็ไม่ค่อยรู้จักแต่พอเขาบอกว่านึกได้เขาก็นึกได้ว่าเป็นร้านกาแฟของรัสเซียนะคะแต่เดินมาเจอประตูท่านผู้ชมไม่ได้ล็อกขออนุญาตนะน่าจะไปได้มั้งคะคิดว่านะโอ้ไม่รู้แหละได้ไม่ได้เดี๋ยวล็อกขึ้นให้แล้วกันมันเปิดได้อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมหวังว่าไม่ได้เข้ามาใน private property นะคะไม่ได้เข้ามาบ้านคนอื่นนะเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ Russian Cafe เข้าใจว่าน่าจะลงทางนี้นะท่านผู้ชมก็ดูบ้านเรือนเขาไปเรื่อยๆนะคะของประเทศนี้นะว่าเขาเป็นยังไงนะคะใช่ไหมหนอโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมตะกี้แอบเดินหลงไปนิดนึงนะตอนนี้คิดว่าน่าจะเดินถูกทางแล้วนะคะเนี่ยคือบ้านเก่าๆก็ยังมีนะท่านผู้ชมเนี่ยเขาไม่ได้ทำใหม่นะคะถ้าทำใหม่ก็จะเป็นลักษณะเป็นสีแบบนั้นนะเป็นตึกๆแล้วนะบ้านเก่าก็เป็นแบบนี้นี่ก็บ้านเก่าท่านผู้ชม
ไปกันค่ะคือความที่เมืองหลวงพูดไปเรียกนะเมืองหลวงเขาเล็กนะคะเพราะงั้นเนี่ยจะไม่ได้มีบ้านเดี่ยวอะไรแล้วก็เขามีกฎหมายลักษณะที่ว่าแบ่งที่ทรัพย์สินโดยเฉพาะที่ดินเนี่ยให้มันเท่าๆกันนะไม่ให้ครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์สินมากเกินไปนะคะมันก็เลยทุกคนก็เลยค่อนข้างมีความเท่าเทียมในเรื่องนี้นะคะเพียงแต่ว่าแล้วแต่ท่านเองว่าจะได้ที่ไหนนะเพราะฉะนั้นในเมืองหลวงแบบนี้เนี่ยคงไม่มีบ้านเดี่ยวใหญ่ๆก็จะมีลักษณะเป็นตึกแทนนะคะบ้านเราก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์น่ะเนาะแล้วก็อยู่กันในตึกแทนนะคะไม่ได้มีบ้านนะคิดว่าตรงนี้แหละจำได้แล้วรั้วตรงนี้จำรั้วข้างหน้าได้นะคะว่าเป็นทางไปร้านกาแฟนะตึกนี้ก็สวยเห็นไหมตึกสีขาวตรงกลางท่านผู้ชมมีลายเห็นไหมเป็นสัตว์มงคลเลยนะมีครุฑยุทธนาคมีมังกรมีเสือมีกิเลนอะไรต่ออะไรนะคะธรรมชาติสุดยอดจริงๆนี่เดินมาฝนก็ปล่อยๆนิดๆนะคะแต่ไม่ได้ขนาดตกหนักจนถึงว่าจนแบบไม่สะดวกนะก็ยังสามารถมาได้ท่องเที่ยวได้นะคะในประเทศนี้ถึงแล้วค่ะนี่เลยนะคะเราเรียกแต่ว่ารัสเซียนคาเฟ่นะคะแต่จริงเขาชื่อว่าบรูชนิก้านะคะคาเฟ่บรูชนิก้าคาเฟ่นะเดี๋ยวเราไปดูกันดูวิวตรงนี้นี่ไงเขาถึงดังเพราะว่าร้านกาแฟอยู่ตรงนี้แล้วนั่นเขาวิวค่ะเห็นตาชิโชซงนะคะแล้วก็เห็นสวนสาธารณะข้างล่างด้วยต้นหลิวเยอะมากนะคะดูสิคะเปิดหรือยังยังปิดอยู่เลยยัง close อยู่เลยโอ้ close hello Num just close okay open hello thank you เข้ามาในร้านแล้วนะคะlet's sit there เข้ามาด้านในแล้วค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วเขาก็เปิดเพลงเลยนะดูซิว่ามีอะไรดื่มบ้างนะคะมีชากาแฟแล้วก็เครื่องดื่มเย็นต่างๆนะคะดูเมนูอาหารท่านผู้ชมเมนูอาหารเช้าแพนเค้กไข่อะไรก็มีนะสลัดซุปอะไรก็มีนะคะเมนคอร์สซีมีอะไรบ้างราคาโอเคนะราคาที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เป็นนูตรัมนะง่ายๆก็คือหาร2นะหยาบสั่งคาปูชิโน่ไปแก้วหนึ่งแล้วก็ขนมนะคะเราจะให้ดูว่าขนมก็คือเป็นขนมแบบชื่อหลายอย่างเป็นขนมจากรัสเซียนะที่ทำอย่างนี้นะคะชื่อก็รู้นะนะครับหลายอย่างเป็นขนมรัสเซียนะคะดูร้านสิคะน่ารักไหมดูบรรยากาศโดยรอบนะผู้หญิงคนที่ยืนอยู่น่าจะเป็นเจ้าของร้านนะคะที่เป็นรัสเซียนะนี่บรรยากาศน่ารักท่านผู้ชมดูสิมีตรงนี้แล้วก็มีระเบียงโอ้ออกมาได้ระเบียงก็มีที่นั่งแบบนี้นะท่านผู้ชมดูสิน่ารักอะที่สำคัญก็คือวิวค่ะท่านผู้ชมดูวิวนี้สิคะเห็นไหมคะนี่ร้านกาแฟเห็นวิวนี้ค่ะสวนสาธารณะนะท่านผู้ชมซึ่งดอกไม้สวยมากนะคะและนู่นค่ะเห็นไปถึงตรงนู้นเลยค่ะวิวป้อมตาชิโชซงนะคะอยู่ตรงนู้นค่ะแล้วดูบรรยากาศโดยรอบสิท่านผู้ชมบรรยากาศดีมากเงียบมากนะคะดีจริงๆนะคะสมกับเป็นร้านที่ได้ลงหนังสือนะแล้วเสียงเดียวที่ได้ยินนะผู้ชมได้ยินไหมเสียงแม่น้ำเพราะตรงนี้มีแม่น้ำไหลผ่านนะผู้ชมนะคะ
นู่นค่ะดูบรรยากาศขยายดูมากโอ้โหแบบนั่งกินกาแฟอากาศเย็นสบายตอนนี้อุณหภูมิประมาณ10 องศานะกาแฟร้อนๆแล้วก็ขนมปังรัสเซียนะคะเข้ากันดีมากนะท่านผู้ชมดูวิวโอ้โหอ่ะดูวิวฉ่ำๆไปเลยนะคะสุดยอดเลยค่ะสุดยอดมากเนี่ยถ้าเกิดอากาศไม่หนาวหรือถ้าหนาวถ้าคนชอบอากาศเย็นก็นั่งข้างนอกได้นะมีที่นั่งตรงนี้ให้นะท่านผู้ชมแล้วก็มีที่นั่งด้านนี้นะคะตรงนี้น่าจะเป็นที่ป๊อปที่สุดนะถ้าเกิดในช่วงอากาศหนาวนะมาแล้วนะท่านผู้ชมมาดื่มกาแฟกันนะมาตั้งฝั่งนี้ดีกว่าได้เห็นบรรยากาศสวยๆนะเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะนี่ท่านผู้ชมดูสิเห็นไหมอยากจะเห็นวิวเห็นหลังคาวัดอยู่ข้างหลังไหมหลังคาป้อมเห็นไหมคะธรรมชาติดีมากเลยอ่ะท่านผู้ชมดูสิเห็นไหมบรรยากาศดีมากๆนะคะท่านผู้ชมสุดยอดแล้วอ่ะอันนี้ถ้าเกิดต้องมานั่งร้านกาแฟนี้ต้องเสียสละนิดนึงนะแต่ว่าเราก็จะไม่ได้อยู่ในเมืองนะเพราะว่ากาแฟร้านนี้มันอยู่นอกเมืองนิดนึงนะแต่นี่คือสิ่งที่ได้ค่ะเงียบๆบรรยากาศดีๆสุดยอดเลยนะคะดูร้านรอบๆอีกครั้งนะชมดูดิร้านน่ารักจริงๆคือสื่อน่ารักเพราะหนึ่งร้านแบบนี้สไตล์นี้บ้านเราไม่มีนะสองก็คือวิวแบบนี้อากาศแบบนี้เนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะคะสุดยอดแค่ไหนลองดูนะอิ่มอกอิ่มใจฟูขอยืมใช้คำของพี่จองกับคันแรกนะคะใจฟูนะคะแกงใจฟูโอเคเดี๋ยวขอรับประทานอาหารก่อนนะคะโอเคเรียกเก็บบินแล้วนะท่านผู้ชมบินอยู่ที่231ประมาณ100 กว่าบาทนะที่ผมกาแฟแก้วหนึ่งนะก็มีกาแฟนี้แก้วหนึ่งแล้วก็ตะกี้มีขนมตรงนี้ที่ทานหมดไปแล้วนะราคา230 นิวกรัมนะก็ประมาณ100 กว่าบาทโอเคเลยนะคะราคาไม่แพงถือว่าโอเคนะคะแล้วก็กับวิวแบบนี้ท่านผู้ชมดูวิวท่านผู้ชมดูวิวดิกับวิวแบบนี้เนี่ยกับกาแฟแบบนี้เห็นไหมโอ้โหนั่นนะวิวป้อมวิววังแล้วก็วิวสวนนะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะงั้นเอพิโซดนี้จบแค่นี้นะฟินาเล่และใจฟูแล้วนะคะไปเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย